กดยังเริ่มโอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นั่นเองนะฮะวันนี้ครับกลับมาแล้วฮะสอนการเล่นท่าของซิปโป้นั่นเองครับซึ่งท่าที่พี่จะสอนเป็นท่าที่2นี้นะฮะก็เป็นท่าเบสิกง่ายๆครับผมใครที่ฝึกก็ฝึกได้แป๊บเดียวฮะนี่ฮะนี่ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเกิดการผิดพลาดทางนี่นะฮะผมก็ง่ายๆนั่นเองครับก็ถ้าใครจะทำนะฮะใครถนัดมือขวานะครับก็ใช้มือขวาทำนั่นเองคือขั้นที่1ฮะนิ้วโป้งจับไว้แน่นๆนะฮะจับที่ขวาจับที่ฝานะครับผมนิ้วชี้งอจับที่ฝาอีกเช่นเดียวกันส่วนนิ้วกลางนี่นะฮะกลางนี้นะครับผมก็ให้เป็นตัวดันตรงนี้ของซิปโป้ครับให้ดันไว้นะฮะแล้วก็เราดันให้เนี่ยให้ตูดของซิปโป้เหมือนกับว่าเป็นแรงบิดแบบดันตรงนี้ครับมือของเราฮะให้มันกระเด้งออกไปอย่างนี้นั่นเองครับนี่สบายมากนี่นั่นเองครับใครที่มีซิปโป้อยู่ก็เอาไปลองเอาไปลองใช้ฮะเผื่อเวลาท่านดูดบุหรี่ครับอาจจะเท่ๆแก่จริงก็ได้นั่นเองครับ